เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ถ่ายรูปให้บอกม้าเสร็จนะอย่ามาใกล้ทางนี้ดิหนุนมองพี่ครับพี่จะถ่ายให้น่ะครับพี่พอจะบังไหมบังไม่เห็นพี่ใช่ไหมเอาแต่รูปพี่ได้ไหมไม่